ผีเสื้ออะไรทำไมมันเหมือนใบไม้เลยอ่ะเฮ้ยจริงๆด้วยนะมันเป็นผีเสื้อนะเนี่ยแล้วทำไมมันเหมือนใบไม้เลยอ่ะเฮ้ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะมีด้วยเหรอใกล้ๆดิโอ้เชื่องด้วยไม่บินไหนลองจับดิจับได้ไหมเนี่ยโอ้โหแม่งจับได้ด้วยเฮ้ยเหมือนใบไม้เลยนะเฮ้ยเอาไปเลี้ยงดีกว่าเฮ้ยเอาไว้เลี้ยงให้ลูกดูดีกว่า